สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายวันไทยบ้านอุปอนะคะค่ะหลังจากพายุโมดุลไปสภาพบ้านก็จังเห็นนี่แหละเนาะค่ะเนาะก็เลยสิมาทำการรื้อถอนจากมือนี่รื้อเพื่อปรับปรุงใหม่นะคะหลังคาเปิดค่ะก็เลยนี่ค่ะก็ถือว่ากระเปิดค่ะกี่ดอกค่ะแต่ว่าอันนี้คือท้ายด้านข้างนะคะในอุปกรณ์สร้างเป็นเตรียมมาแล้วหลังคาหรือเพดานก่อนติแล้วลูกเมียตัวอยู่ใส่หันไหนบ่มีบ่นี่ครับอยู่เล่มนะบ่อ๋ออะไรจ๊ะยับหวักไหมตกใจหัวมันกันยังแหน่นี้เราโยเนาะเสียดายที่ทำงานอยู่ตอนฝ่าผนังก่อนนะคะได้บ่ล่ะเข้าไปใกล้ไปได้ค่ะย่าน อย่ามันหล่นใส่หัวได้บ่ล่ะปอดไฟออกแล้วยังนะปอดไฟออกปอดไฟออกแต่ว่าอันคัดเอายกอ่องแล้วล่ะน่าเฮ็ดติดเกี่ยวพวกมันก็ใจได้มันกลายเป็นห้องไอ้ไม่เงาหมักโยเล็กซุ้มนี่มันลือได้อยู่บ่นี่เล็กซุ้มเพชรป่ะอ๋อลือได้อยู่ไม่เอาแบบมุกยังไงเด้เอายิ่งเลยก็ต้องเอาวางตัวนั้นวางตัวเพราะว่าสิเฮ็ดหลังคาสูงขึ้นเด้สร้างโยนี่ล่ะติเฮ็ดเป็นบ่โยป่าถอดหลอดไฟออกให้ก่อนเลยนั่นเด้ออย่ามันนี่หลอดตัวนี้ครับจังบ่ได้จังประหยัดงบอันนี้คือนาสร้างเด้อนี่สร้างประจำหมู่บ้านไม่ใช่ได้อันนี้คือสร้างกำลังแกะฝาเทิงไอ้ผูกพายุเทิงถูกปวกกินก็เลยผนังที่บูไว้ก็ต้องเอาออกทั้งหมดเลยเพราะว่าสิเฮ็ดใหม่สิเสริมเหล็กโอ้มืดแต่ละโยสอ๋อไม่โอ้มันถือว่าเป็นอย่างก็ถูกแล้วแต่ข้อใหม่ป่ะเป็นยังข้อใหม่ยับเลยไหมโอ้โหแล้วว่าสาเหตุที่อันอลูมิเนียมตัวนี้มันบอกเพราะว่ามันยิ่งใส่อันด้านข้างน้ำเนาะอันอลูมิเนียมอันนี้ไหมฝาที่มันบรรลุลงเพราะว่ามันยิ่งใส่ข้างน้ำเนาะมันเลยนี่บอกเขาไปยึดเนี่ยครับมันก็เลยบ่อันรูดเลยรูดแต่อันนี้มันเป็นดิบซ้ำ เ
ในที่สร้างกำลังขนอุปกรณ์ขาตั้งขายางมาเพื่อว่าประกอบเอานั่นคือ เอาดูแล้วมันมีความจำดีจิตความเนี่ยอย่างนี้ มีอยู่เกียร์มีอยู่ว่าหรอว่า บอก มากครับ อันละอองอันเจ้าไปแก้เอาอันชิงชาตัวนั้นไปผูกนอนหน้าเด้อเปใหม่ไหม ครับ ซื้อมาอันในเดือนเดียวได้นั่นตากฝนไว้ถือฝน พื้นที่มันหลายจุด มากที่บากวันบอก อันนี้คือสร้างกำลังขนอุปกรณ์เสียหายปักหลายเลย บ้านนั้นเลยให้เป็นมดเป็นวัด เนาะทุกมื้อนี่เฮ็ด เล็กๆหน่อยครับ เฮ็ดบ้านต้องใส่เหล็กกับปูนเนาะสนามมันแต่มันปลวกหลายมันบ่ไหวเนาะ ไปนุ่มๆเอาเลยนุ่มๆเอา มันยังมาใส่ไปตัดหญ้าที่อัน ไปก็1,200ก็เดี๋ยวผู้เดียวก็ต้นแต่ว่ามาฮัดเราบ่ไปแล้วไอ้เย็ด เพราะยังกินไปตัดหญ้าบ่ บัวเราไปเฮ็ดข้ามหมดเที่ยง ผู้เดียวเรา บ้านนี่แล้ว อืม เราว่าเราจมบ่มีเงินใส่ของอื่นผู้ดีเลยใส่ว่าซั่นไปแล้วเจ้าว่าบ่บอกเราหรอกว่าผมบ่มีเที่ยงงานได้ไว้บ่เฮ็ด อ่า พอดีเลยคืนมาตรงนี้บางทีก็รับงานมาอยู่ ปฏิจักษ์มันมีไว้ตาผมก็เห็นเรื่อยๆนั่งก็สามก็มีอย่างนี้ ก็เจอที่บริษัทเดียวที่เนี่ย ผมเคยเห็นอย่างนี้เลยใส่ขาอันบ่อย น่าจะตั้งเลย อ่าอันนี้บ่เอาเนี่ยมาพันสายไฟไว้บ่ปลายมัน แต่ว่าปลดก็เอาตรงข้างนอกอยู่ ยืดขาอยู่ไม่ดู เดี๋ แล้ ยว ว นี้เรื่องมึงหาเดียว มันจะมืดนิดหน่อยนะคะเพราะว่าข้างในมันจะบ่เห็นคนนี้เลยค่ะว่ามันเพราะว่าบกล้าเขาไปถ่ายกันยานอันวัสดุมันตกใส่โบยปวกเห่อลงเลย ขอรอรุ่นนะคะหลังจากลือแล้วเรียบร้อยสิ่งงานสำเร็จณตอนนี้ก็คือทางพังดีพังยับเยินสร้างค่ะกำลังสิลือสร้างกะซีค่ะ ตอนนี้หลังจากลือโค้งฝาออกแล้วก็ลือสร้างสีต่อจ้ะจากช่างผู้ชำนาญงานสร้างซ่าสร้างโยสองหนุ่มโสดเบิ่งสภาพค่ะเบิ่งสภาพหลังจากที่ลือฝาออกสภาพรับบ่ได้เลย
ยายวันสิพาไปเบิ่งด้านนอกย้อนแสงตัวนี้คลิปเรากี่ใส่ได้เอาให้เดี๋ยวให้ก็ได้นี่คืออีกห้องหนึ่งห้องนี้ก็สิได้ลือกันฟังนี้เป็นครัวแต่ว่าฟังนี้ว่าได้เสียหายอย่างไรนี่จ้ะตอนนี้กำลังเอาจังกะสีออกจ้ะหลังจากพายุโพดุลเขาเพิ่งจะได้โอกาสนี่โอกาสเมื่อค่ะแดดออกเลยฝ่าวหรือหลังคาเลยค่ะก่อนที่มันจะพังไปลายกว่านี้ไหมค่ะวัวก็กินค่ะพวงมันก็เลยประจวบเหมาะกับพายุมาก็เลยไปสั่งกำลังถอดเพื่ออย่างกับขนาดหมอบอย่างฮะ เครื่องใช้ เครื่องช่ายก็ต้องเอาเครื่องช่ายออกนะคะอีกท่านนึงค่ะตอนนี้หันหน้าหาแดดเลยจ้าตอนนี้สร้างตัวเล็กแต่มากความสามารถนะคะเนี่ยเพิ่งเนี่ยค่ะมันอยู่ตรงเมือแพงน้ำซื้อมากแต่พร้อมกับเห็ดเทือน18 ปีบ่ได้ใส่ประโยชน์อย่างเลยเพราะว่าพอดีมีตะกี้ที่ใส่ตรงนี้ก็คือเฮามีเฮาจอน้ำบาดาลใส่นะคะเพราะมีปั๊มประปามากก็เลยบ่ได้ใส่แล้วก็บ่ได้เอาน้ำใส่ไว้นะคะเพราะว่ามันเพียงพออยู่ตะกี้กันก็เอาน้ำเปิดน้ำขึ้นใส่ตรงนี้ต่อมาตะกี้ก็ต่อเส้นนี้ไปในบ้านน้ำค่ะแต่ว่าอันนี้คือตัดออกสำรองน้ำไว้ใส่เวลาน้ำบ่มานะคะโอ้แดดร้อนเลยไปหมดเบื้องเลยทั้งปวกทั้งโดนปวกกินทั้งโดนพายุที่มาเมื่อกี้แหละค่ะโพดุลนะคะหลังคาไปเลยทั้งเสียออกแล้วค่ะกะเหลือเอาไม้ออก
เปลี่ยนเป็นหลังคาเหล็กจ้ะบัดนี้อันนั้นคือที่แนบเห็นหลังคานะตรงเสียมตาลคือหลังคาของบ้านหลังใหญ่นะคะ